เป็นต้นมะม่วงนะครับนี่ก็เป็นต้นมะม่วงเหมือนกันแล้วก็นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะมันก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่ต้นแม่ตายไปแล้วนี่ก็เป็นต้นผักติ้วต้นมะม่วงนะครับนี่ก็เป็นต้นมะม่วงเหมือนกันนี่ก็เป็นต้นกล้วยนี่ก็เป็นต้นใบชะมวงต้นลำไยครับตรงนี้นี่ก็เป็นต้นหม่อนนะครับนี่ก็ใบชะมวงเหมือนกันเพิ่งมาปลูกลงมาใหม่เพิ่งลงปลูกใหม่นี่ก็เป็นภาพรวมนี่ก็เป็นต้นพริกนะครับนี่ก็เป็นมะม่วง2 ต้นปลูกไว้ปีที่แล้วนี่ต้นมะม่วงครับเพิ่งเอามาลงปลูกนี่เป็นต้นผักติ้วปีที่แล้วนะครับนี่ก็ผักติ้วปีที่แล้วเหมือนกันที่มันไม่โตเพราะว่ามันโดนใบตัดหญ้าตัดนะครับมันก็เลยขาดเลยต้องเกิดขึ้นมาใหม่นี่ก็เป็นต้นไผ่ปลูกปีที่แล้วนี่ก็ต้นมะม่วงแต่นี้ก็กำลังแตกหน่อนะหน่อขึ้นมานี่3 หน่อหน่อ2แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น3นี่ก็ต้นใบชะมวงครับเพิ่งปลูกส่วนนี้เป็นต้นมะม่วงครับตัดหญ้าไปแล้วก็โดนใบตัดหญ้าตัดนะครับกำลังแตกตาขึ้นมาใหม่ดูฝั่งนี้นี่ก็เป็นท้อนนะครับท้อนนี่ก็กระท้อนแล้วก็มะพร้าวตรงนู้นครับนี่เป็นต้นกล้วยน้ำว้านะครับปากช่องพันปากช่องวานขุดหน่อไปปลูกใหม่ที่ใหม่นะนี่ก็เป็นต้นใบชะมวงนี่ต้นขนุนนะครับนี่ก็ต้นผักติ้วนี่ก็กล้วยครับกล้วยน้ำว้าปากช่องปลูกปีที่แล้วเหมือนกันครับนี่ก็ต้นมะเฟืองเพิ่งปลูกเมื่อวานวันก่อนนะครับกล้วยนี่ก็ต้นกล้วยเพิ่งแตกหน่อขึ้นใหม่หลังจากที่แม่ตายหมดตัวนี้ก็ปากช่องนะครับแต่ก็ได้เยอะผมก็มาขุดหน่อมันไปขยายตรงนี้ส่วนนี้ก็เป็นมะม่วงครับเพิ่งเอามาลงตรงนี้เป็นมะนาวครับอันนี้ตอนเอานะตอนแล้วก็เอามาลงไว้ใส่ร่มเงาตรงนี้จะได้รอดตอนจากที่อยู่ในสวนนี้เป็นข้าวปลาช่อนก็เป็นมะม่วงนี่ก็ใบมะกรูด
นี่ก็เป็นฝรั่งนี่ก็ฝรั่งเอามาปลูกใต้ต้นกล้วยครับนี่ก็เป็นฝรั่งเหมือนกันเอามาปลูกใต้ต้นกล้วยนี่เป็นต้นน้อยโหน่งต้นน้อยโหน่ง2 ต้นเอามาปลูกไว้ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับนี่ก็เป็นต้นกล้วยทั้งหมดนี่ก็เป็นมะม่วงนี่ก็แตกเป็นเครือออกมานี่ก็มะม่วงครับก็เป็นภาพรวมนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดในส่วนต้นไม้